สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับแอม Power Amp นะ Power Amp 4 Channel รุ่น QA 1600นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับมีหน้าตาในการปรับจูนเลือกสเตอริโอพาราเรลและก็บิดนะครับทั้ง4 Channel นะครับเป็นระบบเป็นไฟแสดงผลดิจิตอลนะครับมีกดปุ่มดิจิตอลก็หน้าตาก็สวยดีนะครับน้ำหนักก็ประมาณ8กิโลกว่าๆนะครับด้านหลังนะครับก็จะประกอบด้วยข้างละ2 channel นะครับทั้งปุ่มเข้าแล้วก็ปุ่มออกปุ่มเข้าปุ่มออกนะครับตะแกรงโปร่งนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับการระบายอากาศนะครับค่อนข้างจะดีนะครับเหมาะสมรูปร่างโดยภาพรวมแล้วก็สวยนะครับอย่างตัวนี้ก็ซื้อจากราชดานะครับน่าจะเป็นค่ายของคุณมนตรีนะครับผมสั่งซื้อมาที่9,500 บาทนะครับแต่ในวันนี้นะครับที่จะมารีวิวนั่นก็คืออยากจะดูว่าข้างในตัวนี้มันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อมาหรือเปล่าในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะครับแต่บางคนก็ไม่กล้าตัดสินใจนะครับเพราะเกรงว่าจะโดนหลอกมีก้อนหินอยู่ข้างในหรือเปล่านะเราจะมาดูนะครับว่าเนื้อมันแน่นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยนะครับมีจะมีน็อตอยู่ด้านบนอยู่4ตัวนะครับเป็นหัวดาวครับผมเรียกหัวดาวนะครับมันเป็นแฉกหกเหลี่ยมเพราะว่าตัวนี้ก็คุณลักษณะตามที่โฆษณานะครับก็คือ4 Channel ละ800 วัตต์ที่8โอห์มนะครับแล้วก็ถ้าคุณจะใช้พ่วง2ก็คือ1,200 วัตต์ที่4โอห์มนะครับผมก็ตั้งแต่ซื้อมาก็ใช้ผ่านงานมาแล้วนะ2 งานนะครับเป็นเอาไปขับกลางแหลม12 นิ้วนะครับครั้งละ4 ดอกขับทั้งหมด8 ดอกเรามาเปิดดูครับดูนะครับเนื้อในก็ถือว่าคุ้มค่านะครับไม่มีก้อนหินนะก็จะเป็นแอม power amp switching นะครับมีภาคจ่ายนะครับ2 ข้างแล้วก็ตัวภาคขยายก็น่าจะเป็นคาดเทสนะครับที่เขาโฆษณาไว้อันนี้ผมก็ไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่นะครับก็ผมเป็นช่างคอมพิวเตอร์นะครับแต่ power นี่ก็เพิ่งมาเล่นนะครับมีพัดลม4 ตัวนะครับข้างละ2 ตัว1 2 3 4นะครับมีฮีทซิงค์แล้วก็เอาพุทด้านหลังนะครับก็ถือว่าดูดีนะครับหนาแน่นมั่นคงนะครับดูชัดเจนนะครับตัวนี้จริงๆก็ถ้าจะเหมาะสมนะครับที่800 วัตต์ตามที่เขาโฆษณาผมไปใช้ขับ12 ดอกได้ข้างละ4 ดอกนะครับก็คือchannel ละ2 ดอกนะครับที่4โอห์มก็เสียงออกมาก็ชัดเจนใสนะครับถามว่าเอาไปขับเบส18ได้ไหมก็มีโฆษณานะครับของมีรีวิวมานะครับว่าขับได้ก็คือต่อเป็นบิดนะครับต่อเป็นบิดเสียงจะอิ่มแต่ถ้าอยากรู้ว่าขับ18เป็นสเตอริโอได้ไหมผมได้ทดสอบแล้วนะครับกับดอก18 นิ้วนะครับก็คือต่อ channel ละดอกนะครับ channel ละตู้เนี่ยเสียงจะนุ่มนวลนะครับขับที่8 โอห์มเสียงจะนุ่มนวลแต่ก็แนะนำว่าดอกที่เราขับนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงหล่อหรือโครงปั๊มนะครับจะต้องใช้ดอกที่มันมีวัตต์สัมพันธ์กับแอมป์นะครับก็คือแอมป์ขับได้800 วัตต์นะครับดอกที่ใช้ก็จะต้อง500แต่ไม่เกิน 1,200 นะครับ
ก็เสียงก็จะออกมาใช้ได้นะครับโอเคนะครับแต่4โอห์มผมก็ยังไม่ลองนะครับแต่ลองก็คือลองข้างละใช้ได้ละดอกได้ทั้งหมด4ดอกนะครับเครื่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเปิดเพลงประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ร้อนนะครับเครื่องนี้ไม่ร้อนแต่คัทเฮดนะครับหรือคุณจะต่อเบส2ข้างแล้วก็ต่อกลางแหลม2ข้างแล้วก็4 channel มีประโยชน์สูงนะครับแล้วก็เป็นสวิตชิ่งน้ำหนักจะเบานะครับอันนี้พ่วง4ตัวนี่ก็เบากว่า AB หม้อแปลงมากนะครับไม่ต้องปวดหลังนะครับในการยกถ้าไม่ใช้คอนวอยนะครับสำหรับเครื่องเสียงขนาดกลางก็ยกได้เลยสบายๆนะครับสำหรับชุด 4x4 นะตัวนี้ก็โอเคถือว่าคุ้มนะครับสวยงามดีนะครับสวยงามดีติดกับพื้นก็ตัดสินใจได้นะครับราคาก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับที่ขายในท้องตลาดนะครับที่มียี่ห้อที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปสำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องเล่นเครื่องเสียงหนักๆเวทีใหญ่นะครับถ้าเกิดเป็นเวทีไม่เกิน8 เมตรเนี่ยตู้ไม่เกิน12ตู้เนี่ยก็น่าใช้นะครับน่าใช้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ